ช่วง Vlog แมยูเธอซึ่ง Vlog วันนี้เราจะมีความหลอนๆกันหน่อยเพราะว่าเราอยู่ในช่วงเดือนของวันฮาโลวีนเธอซึ่งวันนี้เราจะแนะนำแนวหนังสแลชเชอร์หรือหนังไล่เชือดที่เราชื่นชอบเธอเป็นอีกหนังแนวหนึ่งที่เราบอกว่ามีความโปรดปรานมากเพราะว่าดูหนังแล้วรู้สึกว่ามันมีความระทึกมีความตื่นเต้นตลอดเวลาที่ได้ดูซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำแล้วก็เป็นการเล่าเรื่องย่อเฉยๆจะไม่มีการสปอยส่วนสำคัญต่างๆของหนังเผื่อเพื่อนๆจะไปตามหาดูในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ที่เป็นช่วงวันฮาโลวีนพอดีเลยแล้วคำเตือนคือหนังต่างๆที่พูดในคลิปนี้อาจจะมีแบบว่าฉากโหดฉากน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครเป็นคนแบบว่าขวัญอ่อนแบบว่าตกใจง่ายอย่างเงี้ยอาจต้องเตรียมผ้าห่มมาแบบคลุมโปงหรือถ้าใครกลัวเลือดกลัวอะไรอย่างเงี้ยก็อาจต้องพักก่อนส่วนน้องๆหนูๆที่ยังเด็กๆอยู่อาจจะยังไม่แนะนำแต่ถ้าใครอยากดูอาจจะต้องดูกับผู้ปกครองเพื่อจะได้ให้คำแนะนำดียิ่งขึ้นเถอะงั้นเรามาเริ่มกับเรื่องแรกที่จะแนะนำก็คือเรื่องนี้เธอเรื่องสครีมเธอหรือวีดสุดขีดเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราแบบขึ้นหิ้งความคลาสสิกของความแบบว่าหนังสแลชเชอร์เลยซึ่งสครีมตอนนี้ในปัจจุบันเนี้ยมีทั้งหมด4ภาคและในปีหน้าเนี่ยจะมีภาค5กลับมาแล้วซึ่งฉันได้ดูตัวอย่างภาพยนตร์ไปรู้สึกตื่นเต้นมากซึ่งตัวละคร3ตัวได้กลับมาเหมือนเดิมเลยเธอที่เป็นตัวละคร3ตัวนำในทุกภาคทั้งซินดี้เพสคอร์ตสเกลเวเทอร์หรือว่าเดวี่ไลลี่ทั้ง3คนเป็นตัวละครนำที่มีทุกภาคแล้วตัวซินดี้เนี่ยเป็นตัวที่จุดชนวนของทุกภาคในการเกิดขึ้นมาซึ่งเราชอบตรงที่ว่าในแต่ละภาคนั้นนะก็พยายามผูกปมต่างๆให้มาขมวดเข้าด้วยกันว่าตัวละครซินดี้เพสคอร์ตเนี่ยมีความเกี่ยวข้องไงของแต่ตัวละครซึ่งเราจะพูดในคลิปนี้ก็คือภาค1ซึ่งในเรื่องย่อของภาคนี้ก็จะเกี่ยวกับว่าในกลุ่มนักเรียนเนี่ยที่เป็นเพื่อนๆกันนี่แหละก็ได้มีเหตุการณ์ฆาตกรรมกันเกิดขึ้นมาซึ่งจุดเปิดเรื่องจะบอกว่าจุดเปิดเรื่องของสครีนไปเลยที่แบบเขาเรียกว่าเป็นจุดห่มโรงอินโทรก่อนจะเข้าเรื่องทั้งหมดแล้วแต่ละภาคเนี่ยมันจะเป็นแบบสาวน้อยคนหนึ่งที่จะต้องมีเหตุการณ์การหนีฆาตกรกันเกิดขึ้นมามันเป็นอะไรที่แบบคลาสสิกของเรื่องนี้มากอะแล้วภาคแรกเนี่ยได้ดูแบริมอร์เนี่ยซึ่งเป็นนักแสดงขวัญใจฉันอีกคนนึงเนี่ยเป็นตัวเปิดเรื่องของเรื่องนี้เหตุการณ์แรกเริ่มเนี่ยมันก็จะมีฆาตกรที่โทรศัพท์มานี่แหละซึ่งในสมัยก่อนเราชอบที่ว่าความคลาสสิกอย่างหนึ่งคือระบบการสื่อสารเนี่ยไม่ก้าวไกลทุกคนก็จะแค่มีโทรศัพท์แบบว่าไม่ขึ้นโชว์อะไรเยอะๆนอกจากขึ้นชื่อคนโทรอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยสร้างความหลอนมากๆและเรื่องสกรีนสำหรับเรารู้สึกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของหนังแฟรนไชส์ในการแบบว่าวัยรุ่นแบบโดนฆาตกรรมอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆของในยุคนั้นยุค90ยุคที่แบบมีหนังฆาตกรให้ดูเยอะมากมีให้เลือกสรรเยอะมากเรื่องย่อจริงๆของสกรีนมันมีแค่ว่ามีฆาตกรคนหนึ่งที่ใส่หน้ากากสีขาวแล้วตามไล่ฆ่าเพื่อนโดยเพื่อนแต่ละคนในกลุ่มเนี่ยซินดี้เนี่ยต้องไปตามหาให้ได้ว่าใครคือตัวการของการฆาตกรรมครั้งนี้แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆชวนลุ้นชวนตื่นเต้นมากมายในเรื่องนี้แล้วตอนจบของภาคแรกบอกเลยว่าฆาตกรมีความเซอร์ไพรส์มากรู้สึกแบบฮะจริงเหรอคือมันเป็นอะไรที่หักมุมมากๆเธอแล้วจุดจบของภาคแรกเนี่ยมันก็ไปต่อภาค2ภาค3จนคอมพิวต์ภาค3แรกได้ดีมากจนต่อมาได้มีการแบบว่าทำใหม่ในภาค4ขึ้นมาซึ่งภาค4ก็คือแบบว่าทำได้ดีเช่นกันเธอบอกเลยว่าหนังเซนสคีเป็นอะไรที่แบบแนะนำจริงๆเธอถ้าใครมีโอกาสอย่าลืมสคีวิดสุดขีดรับรองน่ากลัวมากเดี๋ยวเราไปต่อกับเรื่องที่2จะแนะนำซึ่งเรื่องที่2บอกเลยว่าเป็นหนังที่เราชื่นชอบมากในดวงใจคือดูเป็น10รอบเรื่องนี้ดูเป็น10รอบคือเรื่อง I Know Last Summer หรือว่า Summer สยองต้องวีดเรื่องนี้เราชอบด้วยว่าดาราแต่ละคนในเรื่องนี้สวยหล่อกันมากเธอในยุคนั้นรู้สึกว่าเซตนี้คือสวยหล่อกันทุกคนเลยทางเจนนิเฟอร์ ลอฟฮีวิตซาร่ามิเชลเกล่าเฟรดดี้ปรินซ์จูเนียร์แล้วก็ไลออนฟิลิปเป้บอกเลยว่าครบทีม4คนนี้ไปเลยที่แบบคลาสสิกมากจากเจนนิเฟอร์ ลอฟฮีวิตแล้วก็เคยดูหนังนอกจากหลังเรื่อง I Know Last Summer ใช่ปะเราก็เคยดูซีรีส์เขาที่เป็นแบบว่า Ghost Whisperer ก็คือเป็นแบบผีกระซิบอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนั้นนางก็จะแบบว่ามีผีกระซิบนางก็ไปช่วยผีอะไรอย่างเงี้ยก็เรื่องนั้นก็สนุกนะเป็นซีรีส์ที่ยาวอีกเรื่องนึงที่เราก็ดูหรือว่าอย่างซาร่ามิเชลเนี่ยเราก็เคยดูเรื่องบัฟฟี่ก็คือมือปราบบัฟฟี่ที่แบบว่าฆ่าพวกสัตว์ประหลาดต่างๆจริงๆเรื่องบัฟฟี่เนี่ยก็จะเกี่ยวโยงกับนักแสดงอีกคนนึงที่เราจะพูดถึงเรื่องต่อไปนี่แหละแต่จะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงคือด้วยความที่ดาราแค่เนี้ยก็น่าดูมากๆแล้วอะแล้วพอเราได้ดูเรื่องนี้มันจะมีความปมเรื่องที่ว่าทั้ง4คนนี้ไปทำอะไรบางอย่างร่วมกันมาในซัมเมอร์และเหตุการณ์ซัมเมอร์นั้นน่ะมันมาตามทวงคืนเธอพอได้มีคนบางคนได้เห็นเหตุการณ์ที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ทำขึ้นแล้ว1 ปีให้หลังก็มีโน้ตขึ้นมาว่า I know it last summer ฉันรู้ว่าเธอทำอะไรเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วมันเป็นอะไรที่แบบคลาสสิกมากฆาตกรเรื่องนี้คือจะมีเป็นมือตะขอพร้อมใส่เครื่องคุมฝนสีดำเข้มๆใหญ่ๆนี่แหละมันน่ากลัวมากแล้วมีเหตุการณ์หลายๆฉากในเรื่องนี้คือสิ่งรายละเอียดต่างๆอยู่ในเรื่องนี้คือแบบสนุกมาก I know it last summer คือดีงามมากจนมีการสานต่อในภาค2คือ I still know what you did last summer คือฉันรู้ว่าเธอทำอะไรเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วอ่ะซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็จะมีนักแสดงนำ2คนเหมือนเดิมจากภาคแล้วก็คือเจนนิเฟอร์ ลอฟฮีวิตกับเฟรดดี้ ปรินซ์จูเนียร์ซึ่ง2คนในภาคนี้ก็จะเป็นตัวนำเรื่องในภาค2
2ซึ่งภาค 2ก็จะเกี่ยวกับว่ากลุ่มเพื่อนๆเนี้ยได้มีการพักร้อนในรีสอร์ทบนเกาะแห่งหนึ่งเธอและในรีสอร์ทแห่งนั้นเนี่ยได้มีฆาตกรที่ยังคงรู้เรื่องของพวกเขาจากภาคแรกตามมาหลอกหลอนในภาค 2ที่จะตามเอาคืนของตัวนางเอกก็คือเจนนิเฟอร์ โลพีวิชโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมากภาค 2เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนเกาะแต่มันมีเรื่องเซอร์ไพรส์บนเกาะก็คือมีพายุเข้าบนเกาะทำให้กลุ่มตัวละครเนี้ยไม่สามารถหนีออกจากรีสอร์ทบนเกาะนี้ได้แล้วทำยังไงล่ะฆาตกรก็ไล่อยู่บนเกาะและบนเกาะก็มีแค่กลุ่มพวกเขาเนี่ยแหละที่ต้องหนีรอดขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยมันมีความลุ้นความท้าทายหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในภาค 2แล้วมันมีฉากที่แบบตื่นเต้นมากๆทั้งฉากที่เป็นตู้อบซาวน่าหรือฉากที่เป็นตู้เรือนกระจกแก้วอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคลาสสิกมากๆเรื่องนี้บอกเลยว่าถ้าใครชอบความตื่นเต้นความระทึกขวัญและฆาตกรมีความแบบขนลุกทุกครั้งที่โผล่มาแบบเงียบๆแต่สะดุ้งนะจ๊ะเรื่องนี้แนะนำเลย I Know It Last Summer 2 ภาคทั้ง I Know I Still Know ดูติดกันเลยดีงามมากๆเรื่องนี้งั้นเดี๋ยวไปต่อกับเรื่องที่3จะแนะนำคือ Urban Legend เรื่องนี้บอกเลยว่ามันเป็นการเอาจุดขายเขาว่าตำนานพื้นบ้านเนี่ยมาเป็นครีเอทฉากในการฆาตกรรมซึ่งแบบโอ้โหคิดได้ไงอะเธอบอกเลยว่าเรื่องนี้มันจะมีฉากที่หลายๆอย่างที่เรารู้ตำนานพื้นบ้านจากฝรั่งเนี่ยก็จากเรื่องนี้นั่นแหละเพราะเราไม่รู้มาก่อนว่าฝรั่งมีตำนานหรือมีความเชื่อแบบนี้แล้วฆาตกรก็อาศัยความเชื่อแบบนี้ในการไล่ฆ่าของเด็กนักเรียนกลุ่มนี้เธอเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในมหาลัยฆาตกรใส่ชุดเสื้อกันหนาวสีดำพร้อมกับมีขนด้านหน้าอาวุธก็คือเป็นขวานเรื่องนี้บอกเลยว่าโอ้โหมันโหดนะเอาดีๆและหลายๆฉากในเรื่องนี้ฉันรู้สึกว่ามันมีความแบบหลอนน่ะแล้วคือเอาใจช่วยนางเอกมากๆว่าอยากรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนางเอกอ่ะเป็นสิ่งที่นางเอกคิดไปเองหรือมีฆาตกรเกิดขึ้นจริงๆมันเป็นอะไรที่แบบว่าลุ้นอยู่ตลอดเวลาเธอUrban Legend หรือว่าปลุกตำนานโหดมหาลัยสยองโลกบอกชื่อภาษาไทยด้วยเผื่อเพื่อนๆอยากจะเสิร์ชดูเป็นชื่อภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าเรื่องนี้มันมีถึง2ภาคซึ่งภาค 2ก็เชื่อเรื่องว่าUrban Legend Final Cut ซึ่งจะบอกภาคนี้มันก็เกี่ยวกับกลุ่มนักศึกษาเป็นนักศึกษาถ่ายหนังภาพยนตร์เนี่ยกำลังจะทำทีสิทธิ์จบแล้วพวกเขาก็เลยคิดว่าจะทำทีสิทธิ์เกี่ยวกับว่าเอาตำนานพื้นบ้านเนี่ยมาถ่ายทำหนังส่งอาจารย์นี่แหละก็เป็นกลุ่มนักเรียนฟรีนี่แหละแต่ไอ้ตำนานหนังที่เขามาถ่ายอ่ะมันดันมีฆาตกรจริงๆมาในเรื่องนี้เนี่ยสิและฆาตกรตัวเนี้ยก็ตามไล่ฆ่าทุกคนแบบรีฟิลตำนานที่เป็นตำนานที่ไม่ซ้ำกับภาคแรกนะซึ่งตำนานภาค 2ก็มีความครีเอทมากขึ้นอีกและหลายฉากในตำนานเนี้ยมันจะมีความเอาใจช่วยของตัวนางเอกมากว่านางเอกต้องทำหนังคิดพล็อตเรื่องของหนังในเรื่องเนี้ยแถมต้องมาตั้งหนีฆาตกรอีกว่าใครมันคือฆาตกรแล้วนั่งคิดอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องนี้ไม่มีความกดดันของตัวนางเอกด้วยนะหนังต้องทำทีสิต้องทำบทอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูแถมก็ต้องนั่งหนีฆาตกรอีกมันมีความลุ้นหลายด้านมากๆในภาค 2ซึ่งภาคนี้ก็เป็นการสานต่อจากภาคแรกได้ดีงามเช่นกันเธอบอกเลยว่าปลุกตำนานโหดมหาลัยสยองโลกทั้ง2ภาคมันมีฉากหลายฉากที่แบบคลาสสิกมากๆทั้งฉากที่แบบว่าขับรถเปิดไฟหน้าอย่างเงี้ยหรือฉากแบบว่าห้องสตูดิโอเครื่องไมโครเวฟที่เราจะไม่สปอยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรในเรื่องนะแต่บอกว่าแบบฉากสำคัญหรือฉากไตอย่างเงี้ยอุ้ยไตเกี่ยวอะไรด้วยต้องแนะนำเธอต้องดูจะรู้ว่าไตเกี่ยวอะไรด้วยกับเรื่องนี้เป็นอะไรที่แบบคลาสสิกจริงๆเดี๋ยวมาต่อกับเรื่องที่4จะพูดถึงก็คือเรื่องวาเลนไทน์หรือชื่อภาษาไทยว่ารักสยิวเชื่อสยองฆาตกรรอบนี้มาในธีมวาเลนไทน์กับหน้ากากคิวปิดที่เวลาฆ่าทีไรก็จะมีเลือดกำเดาไหลที่แบบโอ้โหมีความสยองขวัญอยู่นะซึ่งเรื่องนี้เขียนที่ว่าวันแห่งความรักแต่ใครจะรู้ว่าพอถึงความรักมีใครบางคนที่เจ็บปวดของความรักมาก่อนแล้วก็เจ็บปวดมากจนต้องมาฆ่าคนในวันแห่งความรักคือวาเลนไทน์แล้วก็คือหนังเรื่องนี้ฆาตกรจะมีความเขียนนี้ว่าก่อนที่จะฆ่าเนี่ยก็จะมีการส่งการ์ดวาเลนไทน์มาก่อนเป็นการ์ดเตือนนะว่าคุณจะโดนฆ่าแน่นอนและฉากการฆ่าต่างๆเนี่ยก็มีความคิดเอทแล้วแต่เหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในฉากนั้นๆเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่แบบคลาสสิกมันมีฉากลุ้นหลายๆอย่างที่แบบแล้วลุ้นแบบต้องแบบเราดูต้องเงียบเสียงอะคือบางทีแบบฆาตกรแบบซีนเงียบๆอย่างเงี้ยคือแบบตกใจแล้วเรื่องนี้จะบอกว่านักแสดงในเรื่องนี้ก็สวยหล่อเช่นกันเธอไม่ว่าจะเป็นเดนิสชาร์ดเดวิดบรินัสหรือว่าแคทเธอรีนไฮอย่างเงี้ยหรือว่ายังตัวนางเอกมาเลเชลตันอย่างเงี้ยคือแบบตัวท็อปในยุคที่เราเห็นนักแสดงพวกนี้ที่มีความสวยหล่อกันมากๆนะเธออย่างเดวิดอย่างเงี้ยเราเคยดูซีรีส์ของเขาอย่างเช่นเรื่องแองเจิลหรือว่าเทวดาเป็นพายอย่างเงี้ยก็สุดมากหรืออย่างเดนิสริชาร์ดแล้วเคยดูหนังแบบว่าระทึกขวัญอย่างเช่นไวติงอย่างเงี้ยก็สุดมากเป็นหนังที่แบบว่ามีความแบบหักมุมหักแล้วหักอีกหักแล้วอีกเล่นกับเนฟจากนางเอกเรื่องสครีมบอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกไวติงถ้าใครชอบหนังระทึกแบบว่าระทึกขวัญแบบว่ามีการแบบเชือดเฉือนการอะไรอย่างเงี้ยแนะนำไวติงก็สุดเหมือนกันเธองั้นเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันหนังสยองขวัญใน
แนว slasher ที่เราเลือกใหม่เรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่อง Halloween H2O เธอเอาเรื่องนี้มาปิดท้ายเพราะว่าจะได้เข้ากับช่วงฮาโลวีนพอดีซึ่งจริงๆเรื่อง Halloween H2O เป็นหนังที่ครบรอบ20 ปีของฮาโลวีนก็เลยทำเป็นหนังเรื่องนี้ขึ้นมาถือว่าเป็นหนึ่งในหนังแฟรนไชส์ของฮาโลวีนที่เราได้ดูเป็นเรื่องแรกเลยคือเรื่องนี้ Halloween H2O ดูสมัยก่อนที่เป็นช่อง UBC อะแล้วคือดูอุ๊ยสนุกอะตัวไปตามหาดูซึ่งเหตุการณ์ในภาคนี้จะเป็นหนังที่เล่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อจากภาค2ของฮาโลวีนซึ่งภาคนี้จะเล่าถึงลอรี่ที่แบบว่าเป็นหนึ่งสาวคนเดียวของพี่สาวฆาตกรที่มีเหตุการณ์เกิดการฆาตกรรมกันในบ้านไมเคิลน้องชายอยู่ดีๆก็หยิบมีดไล่ฆ่าคนในบ้านโดยไม่มีสาเหตุซึ่งเรื่องนี้เป็นปมของฆาตกรที่ไม่มีสาเหตุในการฆ่าก็คืออยากจะฆ่าก็ฆ่าซึ่งภาคนี้ก็จะเล่าว่า20 ปีที่ผ่านมาเนี้ยตัวลอรี่เนี่ยก็จะมีความแบบภาวะพะวงของฆาตกรมากๆคือนางจะมีความกลัวตลอดเวลาว่าวันดีคืนดีน้องชายตัวเองเนี่ยจะมาตามฆ่าสมาชิกที่เหลืออะไรประมาณแบบนี้และจริงๆแล้วน้องชายก็มาจริงในภาคนี้เธอแล้วมารอบเนี้ยมันมีจุดที่พลิกที่ว่ามันมาในช่วงที่โรงเรียนไปแบบไปเข้าแคมป์กันอะไรอย่างเงี้ยลอรี่เนี่ยเขานางก็มีลูกใช่ไหมถ้าลูกลอรี่และกลุ่มเพื่อนลูกลอรี่เนี่ยได้มีการแบบเขาเรียกว่าไปแคมป์นี้ด้วยใช่ปะมันก็จะไม่มีเหตุการณ์ตื่นเต้นเกิดขึ้นมาแต่ปรากฏว่าลูกแฟนลูกเพื่อนลูกอย่างเงี้ยไม่ไปจ้าก็คืออยู่โรงเรียนด้วยกันนี่แหละทำให้มีเหตุการณ์หนีฆาตกรเกิดขึ้นมาเธอแล้วเรื่องนี้พระเอกอีกคนนึงขวัญใจฉันจอร์จฮาร์เน็ตคือแบบหล่อกรี๊ดมากคือเป็นการที่เอาใจช่วยพระเอกด้วยอะเรื่องนี้ซึ่งเรื่องนี้มาช่วงแบบโรงเรียนปิดเทอมใช่ไหมโรงเรียนปิดเทอมทำให้โรงเรียนก็มีความกังวลอยู่แล้วน้องๆแต่ละคนต้องมาหนีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้นในโรงเรียนเนี่ยมันมีความรุนหลายฉากมากๆโดยเฉพาะฉากกุญแจแต่ไม่บอกกุญแจอะไรยังไงเป็นฉากที่รุนมากๆเธอแล้วเรื่องนี้คือฆาตกรนี่คือจะฆ่าคนในครอบครัวได้ไหมหรือตัวละครแต่ละตัวจะหนีรอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไหมก็แนะนำให้ดูเรื่อง Halloween H2O พอดูเรื่องนี้จบเสร็จปุ๊บแนะนำให้ไปดู2 ภาคแรกต่อหรือสามารถไปดูภาครีเมคต่อได้หรืออย่างล่าสุดก็มีภาครีบูตออกมาที่มีการแบบเล่าเนื้อเรื่องใหม่เลยประมาณแบบนี้ก็สนุกเช่นกันเธอบอกเลยว่า Halloween เป็นหนึ่งแฟรนไชส์หนังในตำนานอีกเรื่องหนึ่งที่ฆาตกรไมเคิลไมเยอร์ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าคนมีหน้ากากใส่ทุกบ้านทุกเมืองอะไรเงี้ยคล้ายๆกับสครีมที่เป็นหน้ากากแบบโฟร์เฟคคือหน้ากากผีนั่นแหละก็มีแบบว่าคล้ายๆแบบคอสตูมใน Halloween เอามาใส่ทั่วบ้านทั่วเมืองเช่นกันเธอเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จบแล้วก็หนังแนว slasher หนังแนวฆ่านี่แหละไล่เชื่อนี่แหละที่เราชื่นชอบตัวหนัง5 เรื่องเนี้ยอาจจะมีหลายๆคนที่เคยดูแล้วถ้าใครได้ดูคลิปนี้ก็สามารถมาเมาท์มอยกันได้นะว่าชอบเพราะอะไรยังไงหรือถ้าใครยังไม่เคยดูและอยากดูก็สามารถดูตามได้เลยบางเรื่องจะบอกว่ามีใน Netflix แล้วด้วยก็สามารถลองเสิร์ชดูได้แล้วก็จะบอกว่านอกจากหนังแนว slasher เนี้ยก็มีหนังแนวอื่นที่เราชื่นชอบที่เป็นหนังสยองขวัญไม่ว่าจะเป็นหนังแนวแบบว่าสัตว์ประหลาดมอนเตอร์ที่เป็นฟิลหนังจะมีมอนสเตอร์ยักษ์หรือสัตว์ประหลาดยักษ์1 ตัวแล้วก็ค่อยๆแบบว่าไล่ฆ่าหรือว่ามีเหตุการณ์ตื่นเต้นต่างๆหรือหนังเอเลี่ยนอย่างเงี้ยเราก็ชอบหนังแบบว่าคล้ายๆแบบเอเลี่ยนจากนอกโลกหรือเป็นหนังสยองขวัญหรือแนวหนังฆาตกรรมอื่นๆที่เราชื่นชอบถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากฟังเพิ่มเติมหรืออยากแบบว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้หรือเพื่อนๆอยากให้แนะนำแบบแนวหนังฆาตกรรมอีกเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์ได้เธอเราก็ไปตามอ่านแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเรามีเวลายังไงก็จะมาแนะนำให้เพื่อนได้ดูก็หวังว่าคลิปแนะนำหนังแนวฮาโลวีนนี้ในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้เพื่อนๆก็จะเอาหนังทั้ง5 เรื่องนี้ไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยไปดูในวันหยุดสุดสัปดาห์รับรองกรี๊ดกราดในวันฮาโลวีนแน่นอนเธอจะบอกว่าหลังจากนี้เราอาจจะมีแบบช่วงใหม่ของช่องเราก็คือเป็นช่วง Movie Time ก็จะเป็นการแบบว่าเล่าถึงมูวี่ต่างๆที่เราชื่นชอบเพิ่มเติมอีกนอกจากคลิปนี้ถ้าใครชอบไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราเป็นกำลังใจให้เราด้วยเธอสำหรับนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะดีค่ะบ๊ายบาย